การ Talk of the Cloud ตอนนี้เรามากันที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวจังหวัดชลบุรีครับเราจะมาคุยกันถึงปรากฏการณ์ที่โด่งดังระดับโลกนั่นก็คือหมูเด้งหมูเด้งดังได้ยังไงใครทำให้เกิดความดังนี้และสวนสัตว์เปิดเขาเขียวทำให้สัตว์กลายเป็นซุปเปอร์สตาร์ตัวแล้วตัวเล่าได้อย่างไรรวมไปถึงพวกเขาทำสิ่งนี้ไปทำไมรายการนี้มีคำตอบครับตอนนี้ผมอยู่กับ4แอดมินชื่อดังแห่งสวนสัตว์เขาเขียวนะครับคือคุณเบนซ์แห่งเพจขาหมูแอนด์เดอะแก๊งนะครับคุณตั๊กเพจสู้101นะฮะคุณกลอยใจเพจEdu Su Se นะครับแล้วก็คุณแม็กเพจสวนสัตว์เปิดเขาเขียวสวัสดีทุกท่านครับก่อนอื่นเลยนะครับผมว่าทุกคนคงทราบว่าตอนนี้หมูเด้งดังมากๆอยากให้ช่วยสรุปนิดนึงฮะว่าวันนี้วันศุกร์ที่20เนี่ยนะฮะหมูเด้งดังถึงไหนแล้วครับประเทศไทยก็ทุกคนก็น่าจะรู้จักหมูเด้งนะครับครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็ดังไปถึงแบบต่างประเทศก็หลายประเทศคนดังๆก็แบบว่าลงรูปหมูเด้งกันเต็มเลยเป็นมีมเต็มเลยทั่วโลกแล้วครับตอนนี้เรียกว่าทีมไบเยิร์นมิวนิกก็ลงนะฮะบาส NBA ต่างๆนานามากมายนะครับแล้วความดังที่ว่าวันนี้ถ้ามองเป็นตัวเลขในแง่เพจมันเติบโตขึ้นแค่ไหนครับประมาณ 50% ครับจากเดิมครับผมก็คือเพิ่มขึ้นประมาณสักมีผู้ติดตามประมาณ 500,000 ก็ขึ้นมาเป็นแบบรวมๆกันแล้วเป็นล้านนะครับภายในระยะเวลาที่หมูเด้งเปิดตัวออกไปยังไม่ถึง2เดือนเลยครับก็เรียกว่าดึงคนให้รู้จักเข้ามาทางโซเชียลของสวนสัตว์ได้เยอะมากนะครับผมแล้วถ้ามองในแง่คนที่เข้ามาสวนสัตว์ล่ะฮะเยอะขึ้นแค่ไหนครับระดับหมื่นคนใช่ปกติวันหยุดสักกี่คนฮะปกติวันหยุดก็จะอยู่ประมาณราวๆสักธรรมดานะครับก็จะอยู่ประมาณ 2-3,000 คนโหหลักหมื่นเลยนะฮะแล้วก็พอคนเข้ามาดูหมูเด้งเนี่ยเขากลับเลยไหมฮะหรือว่าเขาเดินทัวร์ทั่วสวนสัตว์ด้วยครับน่าจะดูตัวอื่นต่อ คงไม่ได้มาดูแค่หมูเด้งแล้วกลับครับก็เรียกว่าเป็นสตาร์ที่ทำให้คนได้รู้จักสัตว์ตัวอื่นเพิ่มขึ้นตามไปด้วยนะฮะทีนี้อยากทราบว่าแต่ละท่านจริงแล้วทำงานอะไรกันอยู่บ้างครับงานประจำเนาะแล้วก็เพจที่เองทำเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับเบนซ์ก่อนผมก็เป็นเจ้าหน้าที่ดูแลสัตว์นะครับก็ดูแลฮิปโปสล็อตแล้วก็คาปิบาร่าครับแล้วก็ที่ทำเพจก็คือทำเพจเกี่ยวกับสัตว์ที่เราเลี้ยงนี่แหละเราก็เล่นกับเขาแล้วก็ถ่ายความน่ารักลงครับงานประจำต้องทำอะไรบ้างครับดูแลครับทำความสะอาดให้อาหารแล้วก็สังเกตพฤติกรรมแล้วก็ส่งเสริมสวัสดิภาพสัตว์ตัวสุขภาพรักษาดูแลนักท่องเที่ยวให้ความรู้ให้บริการทำทุกอย่างครับส่วนเพจก็เอาภาพโมเมนต์น่ารักๆของสัตว์มาให้ดูกันครับผมนั่นคือเพจแรกนะฮะแล้วของตั๊กล่ะฮะสู้101เริ่มแรกด้วยช่วงที่โควิดเนาะครับแล้วก็ทำขับเฮากันสู่101ก็เล่าเรื่องเกี่ยวกับสวนสัตว์แบบเบื้องต้นสวนสัตว์ขั้นพื้นฐานทำความรู้จักสวนสัตว์ให้มากขึ้นอะไรเงี้ยฮะแล้วก็กลายมาเป็นเพจครับแล้วก็ช่วงแรกก็จะลงพวกฟันแฟกต์ลงพวกเกร็ดความรู้เกี่ยวกับสัตว์แล้วก็พาไปรู้จักคิปเปอร์หรือว่าคนตำแหน่งอื่นๆที่ทำงานในสวนสัตว์อะไรประมาณนี้ครับแล้วก็หลังๆก็จะเป็นพวกข้อมูลอะไรเงี้ยครับแล้วก็ไปแซวของเพจอื่นบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็คอยเหมือนเป็นไปตอบคำถามฮะเวลาที่เพจบางทีของเบนซ์หรือของทางอีดูซูเซ่หรือทางสวนสัตว์เนี่ยเขามีคำถามที่มันเป็นเชิงวิชาการหรือว่าเก็บความรู้ก็จะคอยไปตอบให้อะไรครับตำแหน่งของตั๊กคืออะไรครับของผมจริงๆผมเป็นนักวิทยาศาสตร์สวนสัตว์ครับก็จะคล้ายๆกับนักวิชาการสวนสัตว์ครับแล้วก็ดูแลเรื่องการสื่อสารวิทยาศาสตร์ครับของทางสถาบันอนุรักษ์และวิจัยสัตว์ครับผมมาถึงกลอยกันบ้างนะครับเพจของกลอยคือEdu Su Seเนาะเป็นภาพเกี่ยวกับอะไรครับเป็นการ์ตูนสัตว์ป่าค่ะครับเกี่ยวกับเกร็ดความรู้ก็คือเหมือนปกติแล้วเนี่ยก็จะใช้ภาพจริงใช่ไหมคะภาพจริงในการทำข้อมูลศาสตร์ในอะไรอย่างเงี้ยพอมาเป็นยุคที่หนูเข้ามาทำงานก็เป็นการ์ตูนหมดเลยแล้วก็ใช้ภาพประกอบกับข้อมูลสัตว์ป่าแล้วก็เกร็ดความรู้ต่างๆอะค่ะเพราะว่าฝ่ายหนูเกี่ยวกับเด็กนักเรียนรับเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วตำแหน่งจริงๆของกลอยคือเจ้าหน้าที่สื่อการศึกษาค่ะทำอะไรก็เนี่ยค่ะทั้งสื่อออนไลน์สื่อภายในภายนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะทั้งป้ายหน้าสวนแสดงสัตว์แล้วก็ป้ายต่างๆที่ฝ่ายอื่นๆขอมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ไม่ใช่พวกป้ายบอกทางเลยเขาจะแยกกันอะไรอย่างเงี้ยแปลว่าลายเส้นสัตว์ทั้งหมดในสวนสัตว์ที่เราเห็นกันเนี่ยส่วนใหญ่เป็นผลงานของกลอยเกือบทั้งหมดเป็นของหนูเกือบทั้งหมดนะคะใช่แล้วกางเกงกะปิปลาร้าใช่ค่ะแล้วก็ลายเสื้อบูเด้งใช่ค่ะก็เรียกว่าเป็นคนใดคนหนึ่งของสวนสัตว์เนาะ
มาถึงแม็กกันบ้างฮะเพจสวนสัตว์โหเพจเพื่อนๆเขาเล่าไปหมดแล้วอะเพจสวนสัตว์เหลืออะไรให้เล่าครับ เป็นสวนสัตว์นะครับก็จะมีหน้าที่คอยติดต่อประสานงานกับลูกค้าโดยตรงคือนักท่องเที่ยวนะครับคอยตอบคำถามทั้งหมด เช่นเชิงเซอร์วิสรอบเวลาการแสดงราคาตั๋วโปรโมชั่นนะครับแล้วก็คอยนำเอาข้อมูลทุกอย่างนะครับจากเพจต่างๆ หรือรูปภาพสัตว์นะครับมาลงอัปเดตให้กับนักท่องเที่ยวรับทราบครับผมก็แล้วก็อีกทางก็คือคอยซัพพอร์ตเพจอาจจะมีกิจกรรมทางน้องอีดูซูเซมีกิจกรรมก็เราก็แชร์เพราะว่าเราเป็นคล้ายๆเพจแม่ทางตัววันเราก็คอยซัพพอร์ตขาหมูเขาก็จะมีคอนเทนต์พิเศษแล้วก็ซัพพอร์ตเขาแชร์เขาครับผมช่วงนี้อินบ็อกซ์มันแตกไหมครับแตกครับผมก็มีทั้งติดต่องานแล้วก็ติดต่องานคืออะไรฮะเหมือนว่าเขาจะติดต่อเป็นคล้ายสปอนเซอร์เหมือนแบบเพจอย่างเช่นเมื่อวานก็จะมีคล้ายๆกับอาหารนะครับว่าเขาก็จะถามว่าทำอย่างนี้เอารูปหมูเด้งไปถ่ายคู่อาหารลงได้หรือเปล่าแล้วก็อีกการนึงก็คือโทษนะฮะคือคล้ายๆว่าหมูเด้งเป็นอินฟลูท่านหนึ่งแล้วก็เพจที่เป็นเพจผู้จัดการก็ถามเข้ามาสอบถามงานแบบนั้นครับผมก็อีกคำถามนึงก็จะเป็นกางเกงหมูเด้งเสื้อหมูเด้งขายเมื่อไหร่ครับก็จะตอบไว้เร็วๆนี้ครับผมขอย้อนกลับไปเรื่องปรากฏการณ์กางเกงกะปิปลาร้าซึ่งมันเป็นท็อกออฟเดอะทาวน์มากนะฮะเป็นกางเกงคาปิบาร่านะฮะตอนนั้นมันขายไปสักเท่าไหร่ครับก็ถ้าเกิดอยู่ในระดับหลักหมื่นครับผมรายได้ก็น่าจะเฉียดเกือบถึง 2-3 ล้านบาทนะครับเรียกว่ากางเกงช้างกางเกงเลเนี่ยนะฮะสามารถขายได้ประมาณเกือบ 20,000 ตัวแล้วรอบนี้ละฮะกางเกงหมูเด้งนี่เตรียมไว้สักกี่ตัวครับน่าจะเป็นล็อตแรกนะครับก็ไม่น้อยกว่า500ตัวรอบแรกก็คือก็เตรียมไว้แต่ก็อาจจะมีปรับเปลี่ยนได้ครับครับผมอันนี้คือกางเกงก็จะมีเสื้อยืดตัวนี้ด้วยใช่ไหมฮะจะขายด้วยก็ติดตามทางเพจได้เนาะนั่นเป็นงานของทุกๆคนนะฮะผมว่าหลายๆคนคงสงสัยว่าทำไมสวนสัตว์แห่งหนึ่งต้องมีเพจเยอะขนาดนี้ครับทำไมต้องหลากหลายขนาดนี้เลยครับจริงๆไม่มีนะครับก็มีแค่เพจสวนสัตว์เปิดเขาเขียวแค่เพจเดียวครับแล้วก็เหมือนช่วงโควิดก็มันสวนสัตว์ปิดครับน้องเที่ยวไม่มีเหมือนพวกเรานั่นจะว่างกันนะครับก็เริ่มจากตรงนั้นแปลว่าเป็นเพจส่วนตัวของแต่ละคนใช่ครับเพจส่วนตัวก็คือเหมือนแบบทำแบบอย่างผมว่าว่างเลยโควิดคือผมเลี้ยงสัตว์เสร็จไม่มีนักท่องเที่ยวให้ดูแลแล้วผมก็ว่างก็เล่นกับสัตว์ก็ถ่ายคลิปลงจุดเริ่มต้นก็มาจากตอนโควิดครับพอสักพักหนึ่งฮะพวกทางผู้บริหารหรืออะไรเงี้ยเขาก็เลยจับมาให้มันเป็นจักรวาลสวนสัตว์ก็คือเหมือนให้ช่วยส่งเสริมกันเพราะว่าบางทีเพจหลักเนี่ยเขาก็จะเล่นมากไม่ได้ครับคุณอัธพรนะฮะ CEO ขององค์การสวนสัตว์เนาะซึ่งเป็นอดีตเป็นผอ.ของที่นี่เนาะได้เล่าให้ฟังว่าจุดเริ่มต้นของกระแสสัตว์ในสวนสัตว์บ้านเราเนี่ยถ้าพีคสุดคงต้องเป็นแพนด้า Channel นะฮะที่สวนสัตว์เชียงใหม่เป็นการถ่ายทอดกัน24ชั่วโมงเลยคนติดตามกันเยอะมากนะครับแล้วก็ซบเซาก็เงียบหายไปจนกระทั่งช่วงโควิดที่ต้องเริ่มทำคอนเทนต์กันอย่างจริงจังอีกครั้งหนึ่งตอนโควิดเนี่ยสวนสัตว์ต้องปิดใช่ไหมฮะแล้วก็คนมาเที่ยวไม่ได้สวนสัตว์เขาเขียวทำอะไรบ้างคะตอนนั้นก็โชคดีนะครับที่ก็ได้แนวความคิดของท่าน CEO นะครับก็จะเริ่มทำรายการนะครับ Food to Home ก็เราจะเป็นมีการไลฟ์สดแล้วก็ช่วงนั้นก็คอนเทนต์กับการ Facebook มันก็มีการส่งดาวแล้วก็ช่วยทำให้รายได้เชิงภาพลักษณ์ครับสวนสัตว์ได้ครับก็เราก็ทำมาจนมีหลาย EP เลยครับก็ติดตามได้ดูย้อนหลังได้ในเพจสวนสัตว์คือเป็นไลฟ์ที่พาเที่ยวสวนสัตว์อย่างเงี้ยเหรอฮะใช่ครับก็จะระบุไปว่าวันนี้ไปสัตว์ชนิดไหนไปตัวไหนก็ถ้าเกิดเป็นแรกๆก็ยังมีท่าน CEO เป็นพิธีกรอยู่เลยครับแปลว่าเพราะฉะนั้นช่วงโควิดถึงสวนสัตว์ปิดแต่ว่าสามารถชมและเที่ยวตามได้ผ่านออนไลน์เนาะแล้วก็มีช่วงขับเฮาส์ตามมาใช่ไหมฮะใช่ครับก็ทางเขาเขียวเขาทำไลฟ์ใช่ไหมฮะทางทีมพวกผมกับท่าน CEO อัตพรเนี่ยก็ทำเป็นขับเฮาส์ฮะเราเล่าเรื่องสวนสัตว์เบื้องต้นก็เป็นที่มาของสุวรรณวันนะฮะแล้วก็เล่าเรื่องประวัติสวนสัตว์เรื่องผีก็มีนะครับเรื่องผีในสวนสัตว์อะไรเงี้ยพนักงานก็เก่าๆที่เกษียณไปแล้วเขาก็มาเล่าอะไรเงี้ยเคยที่นั่นมีอะไรที่นี่มีอะไรเงี้ยก็เป็นบรรยากาศสนุกอะไรเงี้ยแล้วทีนี้ก็ได้รับความนิยมในระดับหนึ่งฮะก็เลยพอขับเขาลดไอ้นี่ไปนะฮะก็กลายมาเป็นเพจแล้วก็ช่วงโควิดก็เกิดเหตุการณ์คือคิปเปอร์ว่างครับคิปเปอร์ว่างก็เลยทำเพจขาหมูขึ้นมาใช่ครับจุดเริ่มต้นคือตอนแรกโพสต์ลงโซเชียลตัวเองก่อนป่ะฮะก็โพสต์ลงโซเชียลตัวเองครับแต่ว่า
ก็โซเชียลตัวเองก็มีแต่เพื่อนที่อยู่ในสวนสัตว์ทั้งนั้นครับก็ไม่ได้เขาก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรกับฮิปโปอยู่แล้วก็เห็นกันทุกวันอยู่แล้วครับ โพสต์รูปอะไรฮะตอนนั้น ก็รูปแบบเล่นกับฮิปโปอะไรเงี้ยตอนนั้นยังเป็นตัวเล็กๆไงน่ารักครับ ครับก็เพื่อนเราก็กดไลค์เยอะเราก็คิดว่าถ้าเราทำเพจขึ้นมาคนอื่นก็น่าจะต้องมากดไลค์บ้างอะไรเงี้ย ก็เลยเปิดเพจชื่อขาหมู ชื่อขาหมูตอนแรกว่าชื่อขาหมูครับทีแรก หนูชื่อขาหมู คือเล่าเรื่องไอ้ตัวขาหมูเนี่ยอย่างเดียวเลยใช่ไหมฮะ ก็มีแค่ตัวเดียวครับตอนนั้นที่เป็นลูกฮิปโปที่เกิดมาใหม่ มีแค่ตัวเดียวตัวอื่นมันใหญ่แล้วก็ไม่ได้ไปเล่นครับ แล้วมันก็ดังขึ้นมา ก็ไม่ดังครับมีผู้ติดตามหลักร้อย ก็หลักร้อยก็บังคับให้เพื่อนๆคอยช่วยกดไลค์กดแชร์แบบพอลงไปก็ให้เพื่อน ครับ แชร์หน่อยแชร์หน่อยแชร์หน่อยแชร์ก็มีผู้ติดตามหลักร้อยแล้วก็เหมือนทางเพจเขาเกี่ยวเขาก็ช่วยแชร์ด้วยมันก็มีเป็น1,000-2,000ขึ้นมาเรื่อย อ๋อแปลว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราคนตามน้อยกว่าเพจหลัก ๆใช่ครับ อ๋อต้องพึ่งพี่ใหญ่เขา ครับเขาแชร์ให้ครับผม และที่บอกว่าตอนแรกคนตามแค่ไม่กี่ร้อยแล้วมันดังขึ้นมาด้วยคลิปไหนเหตุการณ์ไหนครับ คลิปขาหมูเล่นบอลครับก็เพจสวนสัตว์กดแชร์ให้ครั้งหนึ่งจากร้อยก็เป็นพันแล้วทีนี้มันเป็นคนที่ติดตามคือไม่ใช่เพื่อนแล้วแหละเมื่อก่อนคนติดตามหลักร้อยคือเพื่อนเราทั้งหมดเลย พอเพจสวนสัตว์แชร์ครั้งหนึ่งก็ทีนี้เป็นคนอื่นแล้วทีนี้พอเราลงคลิปไปคนอื่นก็เริ่มแชร์ก็เริ่มครับแล้วตอนนั้นเพจสวนสัตว์ก็แชร์ให้บ่อยก็มีผู้ติดตามเพิ่มมาเรื่อยๆก็ถึงประมาณ10,000อะครับประมาณนั้น ครับ อะไรทำให้คนทั่วไปอยากติดตามเพจ ก็น่าจะเป็นความแปลกครับเพราะว่าถ้าก็มันเป็นเพจทิปโปเพจแรกน่าจะเป็นเพจแรกๆครับ ก็จ ใช่ ริง น่าจะมีเพจเดียวด้วย ตอนนี้มีหลายเพจแล้วตอนนี้สวนสัตว์อื่นก็มีเพจทิปโปแล้วแต่ว่าผมก็เป็นแบบเพจแรกแหละ แล้วจากขาหมูเฉยกลายเป็นขาหมูแอนด์เดอะแก๊งได้ไงครับ ก็มีตัวที่2คือหมูตุ๋นครับแล้วก็เปลี่ยนชื่อเพจเลยเป็นขาหมูแอนด์เดอะแก๊ง เพราะอยากเล่ามากกว่า1ตัวละ ใช่ครับแล้วก็เหมือนทางท่านซีอีโอก็บอกว่าให้มันเป็นแอนด์เดอะแก๊งไปเลยเวลามีลูกเกิดใหม่ก็จะได้เป็นแบบว่าแอนด์เดอะแก๊งแล้วเราไปเล่นกับตัวอื่นไปสัตว์ที่เราไม่เลี้ยงเนี่ยเราก็สามารถไปถ่ายลงความน่ารักของเขาได้ก็เป็นแอนด์เดอะแก๊งก็คือคุมทั้งสวนสัตว์ไปเลย งั้นขออีกสักคำถามหนึ่งนะฮะ แล้วเอาเวลาตอนไหนไปถ่ายคลิปครับ ตอนว่างครับกินข้าวเสร็จพักเที่ยงตอนไม่มีนักท่องเที่ยวตอนอะไรเงี้ยแต่คือเสร็จงานหมดแล้วนะครับ งานทุกอย่างเสร็จหมดแล้วว่าวันธรรมดานักท่องเที่ยวน้อยถ่ายคลิปหรือตอนกินข้าวเที่ยงเสร็จก็พักเที่ยงครับเที่ยงถึงบ่ายก็ถ่าย แล้วก็สัตว์ที่เราเลี้ยงอยู่แล้วอ่ะมันแบบเราทำความสะอาดอยู่แล้วเราเห็นช็อตที่เขาน่ารักเราก็ถ่ายแป๊บเดียวครับไม่ถึงนาทีก็ได้คลิปแล้ว โอเค ทีนี้พักเรื่องหมูเด้งมาสักนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวกลับมาดูว่าสูตรอะไรทำให้หมูเด้งมันดังเนอะขอย้อนกลับมาสักนิดนึงว่าจริงๆแล้วหน้าที่ของสวนสัตว์นะฮะสวนสัตว์ควรจะต้องเล่าเรื่องอะไรให้กับผู้ชมที่เข้ามาชมกันครับ สำหรับสวนสัตว์นะครับก็เราก็จะมีแผนอยู่แล้วว่าสัตว์เกิดใหม่ว่าตัวเนี้ยครับแต่ละเดือนมีสัตว์เกิดใหม่ตัวอะไรหยิบมาทำคอนเทนต์อะไรแล้วเราโชคดีครับที่เรามีเพจซัพพอร์ตอีก3เพจก็คือถ้าเกิดเป็นเรื่องฮิปโปเนี่ยเราก็แน่นอนอยู่แล้วว่าเรามีซัพพอร์ตจากเพจขาหมูแอนด์เดอะแก๊งแล้วก็มันก็มีสัตว์หลายตัวครับที่น่ารักที่เราจะนำเสนอข่าวไปมาครับผม แล้วในแง่นักท่องเที่ยวล่ะฮะที่นักท่องเที่ยวมาเที่ยวสวนสัตว์เนี่ยอยากให้เขาได้อะไรกลับไปครับ อย่างนักท่องเที่ยวมาเนี่ยได้เห็นแค่หน้าบ้านเนาะได้เห็นแค่ความน่ารักของน้องอะไรเงี้ยจริงๆภาพใหญ่ของการทำงานองค์การสวนสัตว์หรือว่าสวนสัตว์เองเนี่ยมันกว้างมากฮะมีทั้งทางคีปเปอร์มีทั้งคนดูแลนักวิจัยนักโภชนาการอย่างอาหารเนี่ยก็ต้องจัดโดยนักโภชนาการให้อะไรเงี้ยครับแล้วก็มีทางทีมสุขภาพที่เป็นทีมคุณหมอนะฮะที่แบบมีเรื่องที่แบบน่าสนใจอีกเยอะอะไรประมาณนี้ครับหรือว่าจริงๆแล้วสวนสัตว์ไม่ใช่แค่ที่ท่องเที่ยวแต่ยังเป็นที่อนุรักษ์พันธุ์สัตว์ให้ความรู้เรื่องสัตว์เกี่ยวกับผู้คนด้วยเนาะซึ่งแต่คราวเคยพาคนมาฝึกงานเป็นซูคีปเปอร์เมื่อครึ่งปีก่อนนะฮะทำวิดีโอชื่อ Behind the Zoo ก็ไปชมกันได้นะครับผมทีนี้ถามกลอยบ้างฮะทำไมเด็กถึงชอบสวนสัตว์ครับตื่นเต้นมั้งค่ะแต่เด็กส่วนใหญ่ที่มาก็คือแบบโรงเรียนพามาก็จะตื่นเต้นอยากเห็นสัตว์อะไรอย่างเงี้ยอยากเห็นตัวจริงส่วนใหญ่การเรียนในห้องก็จะไม่เห็นตัวจริงอะค่ะแล้วในแง่ฝ่ายการศึกษานะฮะอยากให้เด็กได้อะไรกลับไปจากการมาสวนสัตว์ได้ความตระหนักเกี่ยวกับการอนุรักษ์สัตว์ด้วยค่ะว่าบางทีเขาอยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่รู้ว่าสัตว์ป่ากับสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันต่างกันยังไงเด็กบางท่านก็ไม่รู้นะคะบางท่านก็แบบมาถึงก็คืออยากจะจับอย่างเดียวมันก็มีวิธีการป้องกันอะไรหลายๆอย่างของเขาอะค่ะแล้วก็ความรู้เกี่ยวกับสัตว์ชนิดนั้นแบบในบ้านของตัวเองที่มีสัตว์เข้าไปจะแก้ไขปัญหาอะไรยังไงมันเรามีสอนในเพจเราหมดเลยค่ะเช่นงูเข้าบ้านต้องตีไหมมีบางชนิดก็ไม่ต้องตีนะคะใช่เขาไม่มีพิษอะไรอย่างเงี้ยก็ให้เขาได้เรียนรู้ก็จะมี
พื้นที่นิทรรศการอะไรที่แสดงให้เห็นเราอยู่อย่างเงี้ยค่ะเกี่ยวกับความรู้ แล้วการ์ตูนมันดีกว่าภาพถ่ายยังไง มันอยู่ที่ช่วงอายุเด็กอะค่ะ แต่ว่าหลังๆมาส่วนใหญ่จะเป็นคนโตมากกว่าที่เข้ามาดู เออ ใช่นะตอนที่เริ่มเพจเลยอะ ครับ เกี่ยวกับเด็กค่ะเราสอนเด็กทางออนไลน์ ให้น้องแบบว่าสามารถเอาสิ่งที่หนูออกแบบเนี่ยไปสอนคุณครูนะคะ ไปสอนในห้องเรียนได้ใช่มีค่ะ แล้วก็มีทั้งอีบุ๊กแล้วก็เก็บความรู้หน้าเพจด้วย สามารถเอาไปสอนในห้องเรียนได้แล้วก็อนุญาตให้เขาไปใช้เลย เบนซ์ก็เป็นผู้ดูแลแม่มะลิด้วยนะครับ ใช่ครับ เป็นฮิปโปชื่อดังของไทยที่อยู่มายาวนานมาก แล้วก็มาสู่ขาหมูนะฮะขาหมูก็เป็นฮิปโปตัวใหญ่เหมือน ก็เป็นหลานแม่มะลิ นะฮะแล้วก็มาสู่หมูตุ๋นที่เป็นฮิปโปแคระละ ใช่ครับ แล้วก็เป็นหมูเด้ง เด้งล่าสุด ทำไมคนไทยชอบฮิปโปครับ ทั่วโลกเลยนะครับชอบฮิปโปไม่ใช่เฉพาะคนไทยนะครับ ถ้าลองดูแบบลงรูปฮิปโปไปเนี่ยชาวต่างชาติติดตามหลายแสนเหมือนกันนะครับ ที่ในเพจ ครับ ไม่ใช่มีแค่คนไทยแต่ ครับ ครับผม ฮิปโปเป็นพิเศษยังไงครับ น่ารักมั้งครับแบบว่าตัวเตี้ยๆป้อมๆอะไรเงี้ยกลมๆก็น่ารักดีครับแต่ว่าจริงๆแล้วฮิปโปเป็นสัตว์ที่ดุร้ายมากๆนะครับไม่ได้น่ารักเหมือนที่เราเห็นในสวนสัตว์ในที่ลงไปที่ลงรูปไปเขาน่ารักนะครับ แต่ตัวจริงเขาดุโหดมากนะครับ แต่เราก็เห็นเบนซ์ลงไปเล่นกับฮิปโปอยู่เรื่ ก็ อยๆ เป็นเฉพาะผู้ดูแลครับเราต้องทำความใกล้ชิดกับสัตว์อยู่แล้ว เวลามีปัญหาเกิดเหตุการณ์เขาเจ็บป่วยอะไร เราต้องเข้าไปรักษาไปเบื้องต้นนะครับ แบบว่าสมมุติเขาเจ็บตาเงี้ยเราต้องหยอดยาหยอดตา ถ้าเราไม่ทำความคุ้นเคยกับเขาเราเข้าไม่ได้เงี้ยเขาก็ไม่ได้รับการรักษาครับผมแต่ว่าเฉพาะเจ้าหน้าที่นะครับที่ฮิปโปจะไม่ทำอะไรนะครับ เพราะว่าเราฝึกทุกวันให้เขาคุ้นชินกับเราแบบว่าสร้างความคุ้นเคยกันทุกวันเนี่ยครับ จากขาหมูตัวแรกนะฮะพอเริ่มโตขึ้น ก็เริ่มน่ารักน้อยลงเนาะแล้วก็มีตัวใหม่มาเป็นหมูตุ๋นเป็นฮิปโปแคระเนาะก็โด่งดังมากนะฮะตอนนั้นดังแค่ไหนฮะ เอาจริง ๆก็ถ้าไม่มีโควิดก็น่าจะเท่าหมูเด้งนะครับ แต่ว่ามันเป็นโควิดไงครับคือเหมือนแบบกำลังจะบูมแล้วสวนสัตว์ปิดปุ๊บมันก็คือภาพที่ได้ก็คือจะได้จากผมคนเดียวที่ออกไป มันไม่เหมือนอย่างหมูเด้งคือนักท่องเที่ยวที่มาเขาเอาไปลงของเขาเองมันก็เลยเป็นกระจายวงกว้างครับหมูตุ๋นนี่เริ่มจะเป็นมีมแล้วเริ่มจะแบบเนี้ยครับแต่ว่ามันหยุดซะก่อน โดนสกัดซะก่อน โดนโควิดหยุดสกัดซะก่อนไม่งั้นอาจจะดังตั้งแต่ตอนหมูตุ๋นแล้วก็ได้ ครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ติดตามขาหมูแต่แก๊งช่องทางต่างๆเนาะจะเห็นภาพหรือมุมมองของเบนซ์ที่เป็นคนถ่ายนะฮะมันเป็นมุมมองที่พิเศษมากมันไม่เหมือนกล้องของนักท่องเที่ยว แต่มันจะใกล้ชิดมันจะเห็นอะไรบางอย่างที่มันไม่เหมือนสัตว์ป่าฮะเบนซ์มีหลักในการถ่ายยังไง ก็ไม่ได้มีหลักอะไรนะครับก็เป็นการที่เราเล่นกับน้องด้วยความน่ารักแบบปกติเลย ไม่ได้มีหลักการถ่ายมันอาจจะใกล้แล้วก็ ใช่ มันก็เลยแบบน่าดูอะไรอย่างเงี้ยครับมันใกล้อะครับมันใกล้ เหมือนเบนซ์จะมีโมเมนต์แปลกๆที่เราอาจจะไม่ได้เห็นกันบ่อยๆหรือเปล่าฮะ โมเมนต์แปลกๆอย่าง ใช่ เงี้ย ของสัตว์นะฮะของฮิปโป มันอาจจะแบบเวลาผมเล่นกับเขาแล้วแบบมันน่ารักอะครับสัตว์มันแบบเราไม่ได้ถ่ายเฉยๆอะเราไม่ได้ถ่ายแค่เขาแบบนั่งหรือนอนเฉยเราแบบไปอะไรเขานิดๆหน่อยๆมันก็เลยเกิดแบบปฏิสัมพันธ์เหมือนแบบความรักเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ทำไมทุกคนถึงแบบทำไมเบนซ์ถึงเจอโมเมนต์น่ารักๆของฮิปโปได้ตลอดเวลา แต่พวกเรามาเที่ยวไม่เห็นเจอแบบนี้เลย ก็ผมอยู่กับเขาทั้งวันนะครับ8 ชั่วโมง ผมเดินไปเดินมา มันต้องเจอบ้างแหละ ใช่ครับ แล้วก็มีอย่างแบบว่าโมเมนต์แปลกๆบางทีนักท่องเที่ยวก็ส่งมาให้ถ่ายแล้วก็ส่งมาให้เราบางทีเราก็ไม่ได้เจอตลอด อย่างที่เห็นลงรูปทั้งวันคือบางทีก็ไม่ได้ถ่ายเลยนะครับนักท่องเที่ยวส่งมาให้ อย่างเราทำงานเราเลี้ยงคาปิบาร่าอยู่ แต่ว่าไอช็อตที่มันน่ารักเราก็ไม่ได้เห็น แต่นักท่องเที่ยวเห็นแล้วถ่ายไว้ก็ส่งมาให้เราก็เป็นคือตอนนี้หมูเด้ง24ไม่ใช่24 ชั่วโมงตั้งแต่สวนสัตว์เปิดยันปิด ไม่เคยมีตอนไหนที่ไม่มีกล้องจ่อไปที่หมูเด้งเลยครับ หมูเด้งเนี่ยทุกคนเห็นว่ามันน่ารักมันเด้ง คือมันเป็นนิสัยของตัวนี้ หรือว่าเป็นธรรมชาติของฮิปโปแคระทุกตัวฮะ ที่เลี้ยงมาเป็นแบบนี้หมดนะครับ ตอนเด็กๆก็วิ่งเล่นแบบนี้แหละครับ แต่ว่าน้อยครับวิ่งแค่แป๊บเดียวแล้วก็นอนยาวแล้ว แต่คือเราลงไปแต่ตอนเด้งๆคนมาก็คิดว่าหมูเด้งจะเด้งทั้งวัน ซึ่งไม่ใช่นะเขาก็เด้งแค่10 นาทีวิ่งไปวิ่งมา10 นาทีที่เหลือเขาก็นอนตามธรรมชาติที่เขาเป็นเลยครับ แปลว่าเบนซ์ไปเจอโมเมนต์ที่มันน่ารักแล้วก็ถ่ายทอดสิ่งนั้นให้กับทุกคน ใช่ครับ เขาก็เลยได้เห็นด้วยเนาะทีนี้ก็เลยนำมาสู่ว่านอกจากฮิปโปแล้วเบนซ์ก็ยังไปนำเสนอเรื่องราวจักรวาลตัวอื่นๆด้วย ที่ดูแลมีสล็อต ก็ใช่ครับมีสล็อตแล้วก็ Capybara คาปิบาร่าช่วงไหนเราอยู่กับตัวไหนเยอะ ตัวนั้นก็จะเป็นกระแส ทุกอย่างเมื่อก่อนอยู่กับคุณแฟดตอนนั้นเป็นโควิดครับแฟ
ฟดคือสล็อต สล็อต ก็อยู่กันทั้งวันก็ดูกันจนตอนนั้นเขาก็ดังมากเหมือนกัน แล้วก็มาพอมีคาปิบาร่ามาเมื่อก่อนไม่ได้เลี้ยงแล้วคาปิบาร่าย้ายมาให้ผมเลี้ยง ผมก็เลี้ยงจนนั่นแหละครับเพราะที่ขายกางเกงไม่ได้เกือบ 20,000 ตัวเลยก็แต่ตอนนี้ก็อยู่กับหมูเด้งก็มีแค่หมูเด้งอย่างเดียวเลยตอนนี้ นี่มันเอสุภชัยของวงการสวนสัตว์ใช่ไหมครับเนี่ยสามารถปั้นทุกตัวให้ดังได้ไหม ถ้าผมเล่นกับเขาได้ครับถ้าไม่ใช่สัตว์กินเนื้อก็ทำได้ ถ้าเป็นเสือสิงโตงี้ก็ไม่ได้ครับ เพราะว่าเสี่ยงแขนหาย แต่ว่าแปลว่าเบนซ์มั่นใจว่าตัวไหนที่เล่นได้อะปั้นได้แน่นอนดังแน่นอน ได้ครับตัวไหนที่ถ้าเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับถ้าอย่างถ้าเป็นเต่าเป็นงูอย่างเงี้ยก็อาจจะยากนิดนึงเพราะว่าเราไม่ถนัดถ้าเป็นแบบสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่แบบมีขนน่ารักอะไรเงี้ยถ้าเราเล่นสามารถจับกับเขาได้ก็สามารถทำให้เขามีคนรู้จักได้ แล้วหลักมันคืออะไรที่ทำให้สัตว์พวกนี้ดังได้ ก็ความน่ารักที่เราไปเล่นกับเขาเนี่ยแหละครับ ต้องเล่นเนาะถ่ายเฉยๆไม่ได้ต้องเล่นใช่ไหม ถ่ายเฉยๆก็คือมันก็เฉยๆอะครับถ้าสมมติเขานอนเราไปถ่ายมันก็ดูเอาใน Google นี่แหละครับ เออก็จริงนะฮะอ่ะทีนี้พอความดังเกิดขึ้นนะฮะก็ต้องมีภาควิชาการคิดว่าเฮ้ยใช้โอกาสของความดังคนเข้าสวนสัตว์มาใช้โอกาสนี้สื่อสารอะไรบ้างครับ ก็ไปเกาะกระแสเว้นเนาะ ครับ ก็จริงๆก็เนื้อหาอะไรเงี้ยฮะก็ไปเสริมครับแล้วก็คอยตอบคำถามอย่างเช่นไปคอยเสริมอย่างล่าสุดที่กินแม่เนาะอะไรเงี้ยก็คอยไปตอบให้ว่าจริงๆมันคือหมูเด้งอ่ะเขากระบวนการย่อยอาหารเนี่ยเขายังไม่สมบูรณ์นะฮะเขาก็ต้องกินตัวแบคทีเรียที่อยู่ในแม่กลับเข้าไปช่วยย่อยอะไรเงี้ยครับอะไรเงี้ยก็คอยไปเสริมไปแบบว่าไล่ดูคำถามอะไรเงี้ยที่มันพอเราพอจะตอบได้อะไรอย่างนี้ประมาณนี้ฮะแล้วก็อย่างพฤติกรรมการเลี้ยงลูกของโจนาอะไรเงี้ยที่นั่นคือแม่ของ หมูเด้ง หมูเด้ง ครับก็เวลากินหญ้าหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะกินข้างบนนะฮะแต่ว่าเวลาให้กินนมเนี่ยเขาจะไปกินในน้ำอะไรเงี้ยฮะก็เป็นพฤติกรรมตามธรรมชาติของฮิปโปแคะเขาอะไรเงี้ย ก็เข้าไปเสริมความรู้ให้นะฮะคือเบนซ์ก็จะเป็นกองหน้าไปเปิดก่อนเอาภาพน่ารักๆให้คนได้เห็นทีมวิชาการก็ตามมาเสริม ใช่เพราะว่าตอนแรกทีมวิชาการก็กะว่าจะทำคอนเทนต์เองแต่ไม่ดังเท่านี้แล้วก็พอทางนี้บางทีก็ถามมาอะไรเงี้ยเราก็เลยงั้นก็ไปคอยซัพพอร์ตน้องเลยละกันอะไรประมาณนี้ แล้วเล่าไงให้สนุกฮะให้คนเขาอยากอ่านติดตาม ใช้ความจริงใจก็คืออันนี้ได้นะอันนี้ไม่ได้ก็บอกเขาไปตรงๆซึ่งลูกเพจส่วนใหญ่เขาก็จะเข้าใจนะฮะแล้วก็ลูกเพจส่วนใหญ่เขาจะเป็นแรกๆเนาะก็จะเป็นซูเลเบอร์อยู่แล้วอะไรเงี้ยฮะเขาก็จะมีความเข้าใจเราบ้างว่าอันนี้ทำได้อันนี้ทำไม่ได้อะไรเงี้ยถ้าเห็นตอนนี้เลยก็คือสวนสัตว์ในความดูแลขององค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยจะไม่มีโชว์นะครับไม่มีโชว์สัตว์นะฮะอันนี้ก็จะเป็นหลัก โชว์สัตว์ที่เช่นอะไรบ้างครับ เช่นโชว์ความสามารถสัตว์ที่มันผิดธรรมชาติอย่างเช่นปั่นจักรยานเมื่อก่อนที่เราเห็นในยุคเก่าๆสวนสัตว์ยุคเก่าๆใช่ไหมฮะเดี๋ยวนี้จะไม่มีนะครับก็จะมีแค่พฤติกรรมตามธรรมชาติที่เอามาปรับเปลี่ยนอย่างเบนซ์ก็เอามาใส่คอนเทนต์ใส่อะไรได้นิดหน่อยแต่ว่าการผลิตคอนเทนต์ของเบนซ์เองเนี่ยเขาก็ไม่ได้ไปแบบว่ารบกวนสัตว์อะไรก็คือมันคืองานที่เขาทำอยู่แล้วอะไรประมาณนี้ซึ่งไอการที่เปลี่ยนพฤติกรรมสัตว์มันจะผิดหลัก Animal Welfare ที่ใช้กันในมาตรฐานของสวนสัตว์ระดับสากลอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นประเภทโชว์ช้างเตะบอลอะไรไม่มีแล้ว ไม่มีฮะ ส่วนช้างอาบน้ำที่เราเห็นอยู่ก็เป็นพฤติกรรมตามธรรมชาติของช้าง ใช่ก็คือมีแบบว่าเป็นกระจกมีลานอาบน้ำของน้องอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นกระจกข้างล่างที่เวลาน้องเขาอาบน้ำเราก็สามารถดูใต้น้ำได้อะไรเงี้ยแต่ว่าลานที่เขาอยู่อาศัยจริงๆคือกว้างมากนะครับของที่เขาเขียวเนี่ยครับแล้วก็อย่างช้างก็จะมีงานวิจัยอื่นๆอีกอย่างเช่นการผสมเทียมมีอะไรเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นคนที่คิดว่าสวนสัตว์เป็นที่ทรมานสัตว์ให้บังคับให้สัตว์โชว์ยุคนี้ไม่มีแล้วเขาเขียวไม่มีแล้ว ไม่มี นะครับผมกลอยฮะทำไมคนเมืองอย่างพวกเราต้องรู้เรื่องสัตว์ป่าครับ เป็นความรู้ที่สมควรมีไว้อะค่ะเพื่อการอนุรักษ์ด้วยสัตว์ป่าบางชนิดไม่มีใครรู้เลยว่าเขาเหลือไม่กี่ร้อยตัว หรือว่าไม่กี่สิบตัวในประเทศไทยหรือว่าประเทศอื่นแต่เรามาอนุรักษ์ไว้อะค่ะเพื่อให้เขาคงอยู่ต่อไปใช่ถึงแบบว่าถึงขั้นที่แบบปล่อยตามธรรมชาติได้เลยอย่างเงี้ย ครับช่วงนี้เสาร์อาทิตย์มีคนมาเที่ยวสวนสัตว์10,000 คนต่อวัน ใช่ แม็กหวังว่าเขามาแล้วเนี่ยอยากให้เขาดูอะไรที่นี่บ้าง ก็อยากใ
ให้ไล่ไปทุกส่วนที่มีสัตว์แสดงนะครับที่เป็นคอกสัตว์หรือที่เป็นกิจกรรมนะครับก็ทุกอย่างเป็นกิจกรรมที่สำคัญไม่ใช่มีแค่ฮิปโปเราก็ยังมีเพนกวินคาปิบาร่ายีราฟหรือโซนบนก็จะมีโซนถูกเสือป่าด้วยครับก็อยากให้แบบเที่ยวให้ครบทุกส่วนแล้วก็ติดต่ออะไรขาดอะไรหรือสอบถามอะไรติดต่อเพจได้เลยครับผม วิธีเที่ยวสวนสัตว์เวลามาดูถึงกรงสัตว์ให้ดูอะไรฮะ ก็1ดูก็แผ่นป้ายอธิบายก่อนครับว่าสัตว์เป็นสัตว์ชนิดอะไร ครับ เป็นสัตว์สงวนเป็นสัตว์อะไรหรือเปล่าเขาก็จะมีอธิบายตามแผ่นป้ายทุกส่วนแสดงครับผม ก็ดูแผ่นป้ายเนาะแล้วก็มองหาสัตว์ให้เจอ ใช่ครับ ถ้าไม่เจอตะโกนเรียกเคาะกระจก ไม่ได้ ไม่ได้ ครับ ถ้าไม่เจอบางทีเราก็จะปล่อยเขาตามพฤติกรรมของธรรมชาตินะครับบางทีเขาก็อาจจะหลบมุมแอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะเป็นช่วงเวลาบางทีมาช่วงนี้ก็อาจจะแสดงพฤติกรรมที่แบบช่วงทานอาหารอะไรอย่างเงี้ยครับ พฤติกรรมไหนที่ห้ามทำเวลามาดูสวนสัตว์ในกรงที่นี่ฮะ เคาะกระจกค่ะ เคาะกระจกห้ามเคาะ เพราะเพิ่งดราม่าไปล่าสุดคือเคาะกระจกเรียกนก แล้วนกนี่คือเขาเบาบางนะคะ ถ้าเขาวิ่งชนกระจกตายก็ตุยเย่ตรงนั้นเลย ห้ามเคาะกระจกค่ะ ห้ามเคลื่องของลงไปในส่วนแสดงต่างๆ ถ้าของ คนเขา ตก คว้างกันเหรอคะทุกวันนี้ มีบางท่าน เพื่อ ค่ะ คว้างเพื่ออะไรฮะ เหมือนให้สัตว์หันมาสนใจ อ๋อ เราอ่ะแบบเพื่อให้แบบน้องวิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ๋อ ใช่ไม่ได้ อ๋ออั อันตรายต่อสัตว์ เอาอาหารเองจากบ้านได้ไหมครับ ไม่ได้ค่ะ เช่นแบบเฮ้ยเขาบอกว่าปีนี้ปีชงอ่ะให้เนื้อเสือ เอาเนื้อจากบ้านมาโยนให้กรงเสือได้ไหมครับ มาโยนเองไม่ได้แต่ถ้าสมมติติดต่อมาว่าเนี่ยเดี๋ยวจะมอบประมาณนี้ให้ติดต่อมาที่โภชนาการนะคะก็คือเดี๋ยวจะมอบนะมีเนื้อมาเท่านี้คือต้องไปดูสวัสดิภาพสัตว์ก่อนว่าต้องเอาไปทำความสะอาดไปอะไรต่ออะไรอีกหลายขั้นตอนค่ะถึงได้ถ้าแบบนั้นได้แต่ถ้าอยู่มาถึงโยนให้หรือแอบโยนใส่กระเป๋าส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวใส่กระเป๋ามาแล้วโยนตลอดเลยค่ะ ฮะยุคนี้ยังมีคนโยนเหรียญอยู่ไหมครับ มีเหรียญตรงไหนนะเคยเห็นอยู่ จระเข้ ไอ้บ่องูด้วยค่ะจระเข้บ่องูอย่างเงี้ย เขาโยนทำไมอะครับ โชคดี ยังมี เตลู อยู่แต่น้อยลงมากฮะ เนี่ยจ ไม่ ระ ไม่ เข้ เหมื ใน อน ฟอเรสต์ใช่ ใช่ ไหม ใช่ยั แต่ งมีอยู่ ลงไป แต่ว่า เก็บเหรียญ น้อ ได้นะคะพี่ บ่อจระเข้แหละฮะแล้วเหรียญที่คิดว่าก็แค่เหรียญบาทในบ่ออะมันส่งผลกระทบอะไรบ้างครับ ส่งผลกระทบมากครับ ก็ถ้าเขากลืนเข้าไปอะไรเงี้ยมันก็จะสะสมนะบางตัวในยุคก่อนๆอะไรเงี้ยก็มีเหตุการณ์ที่สัตว์ตาย เพราะมีอะไรเข้าไปในลำไส้ในอะไรอย่างนี้บ้างฮะแต่ว่ายุคหลังๆมาก็น้อยลงบ้าง แต่ว่าอย่างถ้าสัตว์ตายเนี่ยก็จะมีทีมชันสูตรที่หาสาเหตุอะไรเงี้ยบางในยุคเก่าๆเนี่ยเขาก็พบบ้างว่ามันมีเหรียญมีพวกตุ๊กตา อะไรเงี้ยเล็กๆอะไรเงี้ยครับที่ไปอุดตัวสัตว์อะไรเงี้ยฮะ อย่างจระเข้เขานอนอ้าปากอย่างนี้ใช่ไหมคะเวลาเขาระบายความร้อน เออ นักท่องเที่ยวก็พยายามโยนเหรียญ ให้เข้าปาก เดี๋ยวนี้น้อยลงนะ น้อยลงแล้วค่ะน้อยลงเพราะเรา ก็ยังมีอยู่ ติดป้ายแต่ก็ยังมีบ้าง อ่ะกลับมาที่หมูเด้งฮะความดังตอนนี้เราจะมีโอกาสได้เห็นถ่ายทอดสด 24 ชั่วโมงเหมือนแพนด้ายุคนั้นไหมครับ จะเป็นยังไงฮะ ก็เป็นติดตั้งกล้องแล้วก็สตรีมมิ่ง 24 ชั่วโมงครับ ผ่านเว็บไซต์ ครับผมก็สามารถติดตามได้ในเพจเนาะ ครับผมก็จะเป็นดูแลหน้าที่เกี่ยวกับส่วนนี้ด้วย ก็คือเป็นทำงานเกี่ยวกับด้านเทคโนโลยีสารสนเทศก็ถ้าเสร็จจากนี้ก็จะไปติดกล้องนะวันนี้เลยครับ อ่ะนั่นคือเรื่องกล้องวงจรปิด 24 ชั่วโมงนะฮะมีคนสงสัยว่าหมูเด้งจะน่ารักอีกนานแค่ไหนครับ ที่สวนสัตว์อุบลน่ะเขามีหลานของหมูเด้งแต่อายุ 7 เดือน เขายังน่ารักยังมีคนยังแบบยังเหมือนอย่างนี้อยู่เลยครับอายุ ครับ 7 เดือนแล้วตอนนี้หมูเด้งแค่ 2 เดือน อ่า ก็แล้วแต่ว่าไอความน่ารักที่เราคิดว่ามันอยู่ที่ตัวคนมองครับบางทีเขาโต 4-5 ปี คนก็ยังมองว่าน่ารักอยู่ บางคนอาจจะชอบแค่ตอนเด็ก บางคนก็ชอบตลอดไปอะไรเงี้ยครับก็นี่ก็แต่ 6-7 เดือนยังเห็นดีดเด้งๆแน่นอนครับยังไม่เลิกครับ แต่ว่ายังสามารถมาเที่ยวได้อีกพักใหญ่ๆเลยทีเดียว มาดูแบบเด้งๆได้อีกนานครับ แต่ถ้าหลังจากนั้นพอเขาโตแล้วเขาก็จะนอนแบบกินนอนตามแบบฮิปโปที่แบบโตแล้วก็จะไม่ได้ซนแล้ว ครับแล้วเท่าที่เบนได้เห็นโอกาสในสวนสัตว์นะฮะสามารถปั้นตัวไหนให้เป็นดาราได้อีก ต่อจากหมูเด้งก็จะปั้นสล็อตอีกครับ เพราะว่าตอนนี้เราเอาสล็อตมาเพิ่มอีก2ตัว แล้วก็ตั้งใจว่าจะทำให้มีลูก ครับ ให้สล็อตมีลูกก็จะทำให้สล็อตดังอีก ก็จะเป็นลูกสล็อตตัวนั้น ใช่ครับ แต่ตอนแรกก็ต้องปั้นตัวใหม่ที่มาใหม่ก่อนให้มีคนรู้จักก่อนครับ แล้วพอเดี๋ยวเขามีลูกมันจะได้แบบ
เป็นเหมือนหลานนะครับทำให้ตัวพ่อกับแม่เนี่ยมีชื่อเสียงซะก่อน แล้วก็เดี๋ยวพอมีลูกมันจะได้เหมือนว่าแบบเหมือนหลานของ FC อะประมาณนั้น แต่สล็อตมันช้าเนอะมันกว่ามันจะเอื้อมมือ คนชอบคนชอบดูตอนให้อาหารเนี่ยให้1 ชิ้นก็กินประมาณนาที2 นาที คนก็จะชอบดูประมาณนั้น ครับทีนี้จากปรากฏการณ์หมูเด้งและคนมาเที่ยวสวนสัตว์กันมากมายนะฮะสุดท้ายก็จะเห็นว่าเบื้องหลังมันไม่ได้บังเอิญมันมีทีมหลังบ้านมากมายเป็นเจ้าหน้าที่ที่ก็ไม่ใช่งานประจำหรอกแต่ว่าอยากช่วยกันสื่อสารด้วยความรักเนาะสุดท้ายพวกเราทุกคนทำสิ่งนี้ก็ไปทำไมครับเหนื่อยกันทำไมให้เพิ่มขึ้นทำไมอ่ะ ตอนแรกก็ทำแบบสนุกครับสนุกสนาน ตอนนี้มันก็ไม่ค่อยสนุกแล้วเพราะว่ามันดังแล้วมันก็เริ่มแบบเหมือนเป็นหน้าที่ไปแล้วครับ เห็นบอกว่าทุกวันนี้ตอนเช้าจากเมื่อก่อนกวาดกรงได้เงียบๆเดี๋ยวนี้ยกมากวาดปั๊บทุกคนมีกล้องมาถ่าย ใช่ครับ แล้วก็ทุกคนก็ตั้งใจมากเลยที่จะดูเราเล่นกับหมูเด้งซึ่งเมื่อก่อนนี้เราก็ไม่ได้เล่นทุกวันเราก็นานๆเล่นจริงแต่ตอนนี้ก็ต้องแบบนิดนึงคนที่มาก็สบายใจแล้ว เล่นมากกว่าดราม่าอีก ใช่เล่นน้อยก็ดราม่า คนมาเที่ยวทำไมไม่เล่นเลยอ้าวเล่นมากก็อีกคนนึงก็ไปเล่นกับน้องเยอะเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ไม่ได้อะไรมากครับก็แค่คือเราทำงานของเราปกติทุกอย่างอยู่แล้วไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเลยจะหมูเด้งจะดังขนาดไหนผมก็ไม่ปลุกเขามาเล่นให้ใครดูหรอกครับก็นอนเหมือนเดิม แล้วก็อื่นเลยฮะเหนื่อยเพิ่มขึ้นทำไมฮะ อยากทำฮะอยากที่จะสื่อสารนะครับก็อย่างเรื่องงานอนุรักษ์สัตว์อะไรเงี้ยพอเรามาเจอว่าสวนสัตว์เมื่อก่อนเราก็เฉยๆใช่ไหมฮะแล้วก็ไปเที่ยวตอนเด็กแต่พอมาเจอการทำงานจริงๆมันแบบว่ามันมีอย่างนี้ด้วยนะมันมีเรื่องนี้ด้วยนะ แบบว่าครบวงจรเรื่องการอนุรักษ์การฟื้นฟูและสรุปก็คืออยากทำอย่างนี้อยากทำ กลอยแล้วครับ หนูเป็นเด็กศิลปะใช่ไหมคะ หนูก็จะมีอารมณ์ในการทำงานของหนู เมื่อก่อนเป็นหน้าที่เราก็จะคิดแบบตันๆน่ะทำก็ทำไป แต่หลังๆมาโดนปล่อยให้ทำด้วยตัวเองดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เริ่มได้ทำตามของตัวเองที่ตัวเองอยากทำมันก็ค่อยๆออกมาเรื่อยๆทำเพราะอยากทำเหมือนกันค่ะมันสนุก แล้วก็มีพี่ๆเขาเนี่ยค่ะคอยแบบมาโบ๊ะบะกันใช่มันก็สนุกไปอีกเป็นเพจน้องเล็กสุดไงคะแต่ไม่โดนโอนะคะโดนเหยียบ แม็กซ์แล้วครับ ครับก็คิดว่าที่นี่ก็เหมือนบ้านนะครับเหมือนผมโตมาจากที่นี่เลยครับเมื่อก่อนพ่อแม่ก็ทำงานที่นี่ก็เหมือนเป็นลูกหลานของพนักงานก็คือ เหมือนการที่เขาเข้ามาคือมาที่บ้านเราก็อยากให้เขามีความสุขแล้วก็เจอกับสิ่งดีๆที่มาเที่ยวสวนสัตว์ครับผม ครับสุดท้ายแล้วนะฮะหลายๆคนยังมองว่าสวนสัตว์เป็นพื้นที่ที่กักขังสัตว์เนาะแล้วก็มันโซมมันสกปรกมันไม่ได้มาตรฐานซูคีเปอร์ก็เลี้ยงไม่รู้เลี้ยงผิดถูกหรือเปล่าเป็นอคติที่คนจำนวนมากยังมองแบบนั้นอยู่นะฮะสำหรับคนที่ทำงานในสวนสัตว์อยู่หน้างานตลอด24 ชั่วโมงอยากบอกอะไรคนที่เข้าใจผิดอยู่บ้างครับ ที่บอกว่าเราเอาสัตว์มาขังนะครับก็คือเราแบบมันไม่ได้ขังแบบที่ว่าเอามาใส่กรงแคบๆแล้วให้เขานอนโชว์ทั้งวันตลอดจะสวนสัตว์ไอ้นี่คือที่เราให้เขาอยู่ครับมันกว้างขวางพอที่จะเขาจะเดินจะเล่นจะนอนหรือจะหลบนักท่องเที่ยวก็ได้แล้วก็จุดประสงค์ที่นี่ก็คือเพาะขยายพันธุ์สัตว์ป่าหายากเพื่อปล่อยคืนสู่ธรรมชาติครับแต่ว่าไอ้การที่แบบเอามาแสดงก็คือมันก็อาจจะต้องแสดงความน่ารักบ้างอะไรให้คนมาบ้างให้คนสนใจอะไรทำนองเนี่ยครับไม่ใช่มาขังแบบอย่างนั้นนะครับถ้าหลายคนอาจจะบอกว่ามาเขาเขียวแล้วไม่เจออะไรเลยไม่ใช่ครับสัตว์เขานอนเขาหนีไปนอนเราก็ไม่ได้บังคับให้เขามาโชว์แต่ถ้าอัดไปที่อื่นอาจจะเห็นว่าเห็นสัตว์เยอะอะไรอย่างเงี้ยก็อันนั้นก็แล้วแต่มุมมองกันไปครับแล้วใน1 กรงเนี่ยมี2 โซนมีโซนจัดแสดงกับโซนพักสัตว์ครับมีห้องพักนักแสดงด้วยด้านหลังนะฮะก็ต้องพักกลับมาด้วยเขาอยากจะพักเขาก็เดินเข้าไปพักเลย เราไม่ใช่ว่าปล่อยเขาออกมาปุ๊บแล้วเราปิดไม่ให้เขากลับแล้ว ก็คือเปิดไว้เขาเบื่อที่จะโชว์แล้วเขาเดินกลับเข้าไปนอนข้างในอะไรประมาณนี้ครับไม่ได้บังคับสัตว์เลยท่านอื่นๆแล้วครับสัตว์ป่าอยู่ในป่าดีที่สุด อันนี้ยอมรับโดยทฤษฎีนี้ฮะแต่การอนุรักษ์มันก็มี2แบบใช่ไหมฮะแบบอนุรักษ์ในถิ่นอาศัยก็คืออนุรักษ์ในป่าแต่สวนสัตว์เองก็คือมีหน้าที่อนุรักษ์นอกถิ่นอาศัยก็คืออนุรักษ์ในที่สถานที่เพาะเลี้ยงหรือว่าอะไรเงี้ยครับแล้วอย่างบางชนิดเองในธรรมชาติเนี่ยพื้นที่อาศัยของเขาในธรรมชาติก็อาจจะถูกทำลายไปแล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็พอเรามีในสวนสัตว์เมื่อพื้นที่นั้นมันกลับมาหรือมีพื้นที่อื่นที่เหมาะสมก็สามารถที่จะเอาชนิดพันธุ์นะไป
คืนได้สู่ป่าอะไรเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นการจัดการสัตว์ที่เนี่ยทำตามหลักวิชาการ ใช่ ในระดับโลกเนอะมาตรฐานโลก ใช่ นะฮะสมมติจะถูกใจคุณหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะแต่เราทำตามมาตรฐานโลก ใช่ มันจะมีหลักการจัดการสวัสดิภาพสัตว์นะครับ แล้วก็สวนสัตว์ภายใต้องค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยเนี่ยมันจะมีเป็นสมาชิกของสมาคมสวนสัตว์และอควาเรียมโลกครับเขาก็จะมีออดิเตอร์ที่มาตรวจทุกปีนะครับแล้วก็มีการตรวจทั้งภายในทั้งภายนอกผู้เชี่ยวชาญทั้งในองค์กรเองหรือว่าในนอกองค์กรอาจารย์มหาลัยอะไรเงี้ยก็จะเป็นทีมที่ตรวจสวัสดิภาพสัตว์อยู่แล้วครับทุกปีประจำทุกปี แม็กครับน่าจะเจอคำถามต่างๆมากมายหรือความเข้าใจผิดหรือเสียงบ่นๆมากที่สุดนะครับ บางทีมันก็จะมีส่วนลึกที่คนนักท่องเที่ยวไม่รู้อย่างเช่นส่วนแสดงนะครับแล้วก็ตามส่วนแสดงเราจะมีการจัดโปรแกรมเหมือนคล้ายๆ Animal Enrichment นะครับก็คือการส่งเสริมพฤติกรรมสัตว์ป่าก็คืออาจจะลดความเครียดของสัตว์ป่าอาจจะเสริมของเล่น หรือผลไม้ต่างชนิดโดยขึ้นอยู่กับหลักโภชนาการนะครับแล้วก็จะมีฝ่ายบำรุงสัตว์งานโภชนาการกำหนดไดเอทการ์ดอาหารของสัตว์นะครับแล้วก็มีคุณหมอคอยตรวจสุขภาพสัตว์ตลอดนะครับก็ส่งเสริมกันครับผม เพราะฉะนั้นคนที่กลัวว่าสัตว์อยู่ในห้องแคบๆมันจะเครียดหรือเปล่านะฮะไม่นะจะมีการกินอาหารเดิมๆทุกวันจะเบื่อหรือเปล่าจะมีการเปลี่ยนอาหารแปลกๆให้กินเรื่อยๆมีของเล่นไปให้เล่นนะฮะ มีตรวจฮอร์โมนความเครียดด้วยนะ และนั่นก็เป็นเรื่องราวเบื้องหลังความสำเร็จนะฮะความโด่งดังปรากฏการณ์ของหมูเด้งที่ทำให้คนไทยและชาวโลกจำนวนมากหันกลับมามองสวนสัตว์อีกครั้งหนึ่งมองสัตว์ป่าอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ทำให้คนจำนวนมากเข้าสวนสัตว์อีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็หวังว่าจะใช้โอกาสนี้ทำให้ทุกคนเรียนรู้ชีวิตสัตว์ป่ามากขึ้นชีวิตของสัตว์สายพันธุ์อื่นๆมากขึ้นเข้าใจมากขึ้นแล้วก็อาจจะเข้าใจสวนสัตว์ในยุคใหม่มากขึ้นนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านมากนะครับผมขอบคุณมากครับ